สวัสดีค่ะกันดานะคะสวัสดีครับผมอองชาแนลนะครับวันนี้พวกเรามีอะไรมาอัปเดตติดตามกันได้เลยครับเอาล่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลในหัวข้อที่กำลังเป็นที่จับตามองและอาจจะสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกการเงินเลยล่ะนั่นก็คือข่าวลือและข้อเสนอสุดท้าทายเกี่ยวกับการนำสกุลเงินดิจิตอลอย่างพายเข้ามาใช้ร่วมกับโครงสร้างพื้นฐานของรัฐลองคิดดูสิว่าหากเทคโนโลยีบล็อกเชนระดับโลกถูกนำมาเชื่อมโยงกับระบบที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างการเก็บภาษีมันจะพลิกโฉมการจัดการโครงสร้างทางการเงินแบบเดิมๆไปขนาดไหนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคริปโตทั่วๆไปแล้วนะแต่มันคือความเป็นไปได้ในการปฏิรูประบบการเงินระดับชาติกันเลยทีเดียวลองจินตนาการตามดูนะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าการจ่ายภาษีประจำปีที่ปกติแสนจะยุ่งยาก มีเอกสารเป็นตั้งๆ กลายเป็นเรื่องง่ายดายแค่ปลายนิ้วสัมผัส ผ่านแอปกระเป๋าเงินดิจิทัลบนสมาร์ทโฟน ความเจ็บปวดจากการรอคิวที่ยาวเหยียด หรือความสับสนในการกรอกข้อมูล จะถูกแทนที่ด้วยความรวดเร็วและแม่นยำขั้นสุด นี่ไม่ใช่พล็อตไหนไซไฟล้ำยุคนะ แต่มันคือความเป็นไปได้ทางเทคโนโลยีที่กำลังถูกถกเถียงกันอย่างจริงจังในแวดวงการเงินสาธารณะยุคใหม่ต่างหากเพื่อให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้อย่างชัดเจน เราจะมาไล่เรียงกันทีละสเต็ปผ่าน 5 ประเด็นหลัก เริ่มจากการเปลี่ยนผ่านสู่สกุลเงินดิจิทัล ตามด้วยเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเป็น Pi Network เจาะลึกกลไกของภาษีคริปโต วิธีการก้าวข้ามความผันผวน และปิดท้ายด้วยประเด็นการแข่งขันระดับโลกเพื่อชิงทุนดิจิทัล มาเริ่มกันที่ส่วนที่ 1 การเปลี่ยนผ่านสู่สกุลเงินดิจิทัล และการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบในโครงสร้างพื้นฐานของรัฐแหล่งข้อมูลระบุไว้น่าสนใจมากว่าการชำระเงินของภาครัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษี ค่าไฟ ค่าน้ำหรือค่าธรรมเนียมต่างๆกำลังกลายเป็นบททดสอบขั้นสูงสุดเลยนะว่าสินทรัพย์ดิจิทัลจะใช้งานได้จริงแค่ไหน ประโยคที่บอกว่าธนาคารกลางไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้สังเกตการณ์อีกต่อไป ถือเป็นการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์พวกเขาไม่ได้แค่นั่งดูนวัตกรรมเหล่านี้อยู่ห่างๆแล้วแต่กำลังลงมือสร้างและวางรากฐานเพื่อรองรับบัญชีดิจิทัลอย่างจริงจังเลยล่ะและนี่แหละคือเหตุผลที่อธิบายแรงจูงใจของรัฐบาลได้อย่างชัดเจนที่สุด นึกถึงการจัดการเงินสดแบบเดิมๆสิ มันซ่อนต้นทุนเอาไว้มหาศาลมาก แถมยังมีความล่าช้าในระบบที่ต้องรอการตรวจสอบหลายขั้นตอน ตัดภาพมาที่สินทรัพย์ดิจิทัล มันมอบความโปร่งใสให้ทันที ข้อมูลจะถูกบันทึกลงในบัญชีสาธารณะที่ไม่มีใครแอบไปแก้ไขได้ การหาวิธีตัดความล่าช้าและลดต้นทุนเหล่านี้ทิ้งไป จึงเป็นสิ่งที่ทุกรัฐบาลต้องการสุดๆ เข้าสู่ส่วนที่ 2 ทำไมถึงต้องเป็น Pi Network ในแง่ของการเข้าถึงและโครงสร้างพื้นฐานระดับมวลชน คำถามคือท่ามกลางคริปโตนับพันที่มีอยู่ ทำไมโปรโตคอลอย่าง Pi ถึงมีข่าวลือว่าเข้าไปอยู่ในกระดาษโน้ตของกระทรวงการคลังได้ คำตอบคือข้อได้เปรียบ 4 อย่างนี้ครับ 1. เข้าถึงง่ายผ่านมือถือ ไม่ต้องง้อบัญชีธนาคาร 2. ใช้พลังงานต่ำ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 3. อันนี้สำคัญมากคือ มีระบบ KYC หรือการยืนยันตัวตนระดับมวลชนที่รองรับคนจำนวนมหาศาลได้ ซึ่งตอบโจทย์เรื่องกฎหมายเป๊ะๆ และ 4. ความปลอดภัยขั้นสูงที่ทำให้สถาบันใหญ่ๆ กล้าไว้วางใจ และตัวเลขนี้แหละที่เป็นคีย์สำคัญ 50 ล้านคน แหล่งข้อมูลเน้นย้ำถึงฐานผู้ใช้งานทั่วโลกที่ทะลุ 50 ล้านคนไปแล้ว ลองคิดดูสิ การมีเครือข่ายที่ผู้คนพร้อมใช้งานอยู่แล้วในสเกลระดับนี้ มันทำให้การนำมาใช้งานจริงระดับประเทศมีความเป็นไปได้สูงมาก มันไม่ใช่การมานั่งสร้างคอมมูนิตี้ใหม่ตั้งแต่ศูนย์ แต่เป็นการต่อยอดจากรากฐานที่โคตรจะแข็งแกร่งเลย มาต่อกันที่ส่วนที่ 3 กลไกของภาษีคริปโต ประตูเชื่อมจากกระเป๋าเงินสู่คลังสมบัติของรัฐ ลองนึกภาพกระบวนการทำงานนี้ดูนะ เริ่มจากประชาชนเปิดกระเป๋าเงิน Pi Mainnet ของตัวเอง จากนั้นระบบจะยิงตรงเชื่อมกับพอร์ทัลภาษีของรัฐผ่านเกตเวย์ และจุดที่ว้าวที่สุดคือ ทุกอย่างประมวลผลเสร็จในไม่กี่วินาที ไม่ต้องรอ clearing ข้ามวันอีกต่อไป สุดท้ายระบบจะออกใบเสร็จและบันทึกข้อมูลอัตโนมัติ ลงบัญชีสาธารณะที่ปลอมแปลงไม่ได้ บอกลาระบบราชการที่ยุ่งยากแบบเดิมๆไปได้เลย แล้วมันดียังไงต่อระดับประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเครือข่ายแบบนี้สามารถทำหน้าที่เป็นเหมือนชั้นคลังสำรองรองได้เลย หมายความว่าภาษีที่เราจ่ายไปสามารถกลายมาเป็นสภาพคล่อง ให้รัฐนำไปสร้างถนน โรงพยาบาล หรือโรงเรียนได้แบบทันทีทันใด ไม่ต้องรอคอขวดจากระบบธนาคารแบบเดิม ซึ่งนั่นจะยิ่งตอกย้ำความชอบธรรมของสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างเต็มที่นำไปสู่ส่วนที่ 4 การก้าวข้ามอุปสรรคเรื่องความผันผวน เพื่อสร้างความมั่นใจในมูลค่าที่คงที่สำหรับรัฐบาล
แน่นอนว่าอุปสรรคใหญ่ของการใช้คริปโตก็คือราคาที่มันแกว่งใช่ไหมครับ กุญแจสำคัญที่เขานำเสนอเพื่อแก้ปัญหานี้คือกลไกที่เรียกว่า stable swap อธิบายง่ายๆ คือเป็นระบบหลังบ้านที่เปิดให้ประชาชนจ่ายภาษีด้วยคริปโตอย่างสบายใจ ในขณะที่รัฐบาลก็จะได้รับเงินแปลงค่าเป็นเงินเฟียสหรือเงินตราดั้งเดิมในมูลค่าที่คงที่เป๊ะๆไม่ต้องเอาเงินภาษีไปเสี่ยงกับความผันผวนของตลาดเลย สรุปง่ายๆ กลไกนี้มันไปตัดความน่าปวดหัวทิ้งไปเลย ลองนึกดูว่าถ้าต้องเอาคริปโตไปแลกเป็นเงินสด โอนเข้าแบงก์แล้วค่อยเอามาจ่ายภาษี มันจะวุ่นวายแค่ไหน ระบบนี้ขจัดความยุ่งยากนั้นออกไปหมด ทำให้การจ่ายภาษีเป็นเรื่องไร้รอยต่อสุดๆ ประชาชนจ่ายง่าย รัฐบาลได้เงินชัวร์ เป็นการพบกันครึ่งทางที่ลงตัวมากๆ และส่วนสุดท้าย ส่วนที่ 5 การแข่งขันเพื่อชิงทุนดิจิทัล และการดึงดูดความมั่งคั่งเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหลัก แล้วทำไมประเทศต่างๆ ถึงต้องรีบสร้างระบบนี้กันล่ะ คำตอบคือเม็ดเงินหลายพันล้านดอลลาร์ครับ ประเทศไหนที่สร้างระบบชำระเงินแบบนี้ได้ก่อน จะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบมหาศาลในการดูดเม็ดเงินดิจิตอลมหาศาลที่ซ่อนอยู่นอกระบบ ให้ไหลเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจหลักอย่างเป็นทางการ นี่แหละคือขุมทรัพย์ทางเศรษฐกิจก้อนใหม่ที่ทุกประเทศต่างจ้องตาเป็นมัน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการประกาศเก็บภาษีผ่าน P2P อย่างเป็นทางการระดับประเทศ แต่ข้อมูลก็ชี้ให้เห็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆ ทั้งโครงการนำร่องในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ การร่างกฎหมายใหม่ๆ เพื่อรองรับสินทรัพย์ดิจิทัล ไปจนถึงข่าวลือหนาหูเรื่องการหารือระหว่างธนาคารกลางกับทีมพัฒนา ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้กำลังค่อยๆ ลบเส้นแบ่งระหว่างสินทรัพย์ของชุมชน กับเงินที่รัฐรับรองออกไปทีละนิด ท้ายที่สุดแล้วนะ เมื่อเรามองดูความเร็วของวิวัฒนาการทางการเงินในทุกวันนี้ การบูรณาการเครือข่ายดิจิทัลเข้ากับระบบของรัฐ อาจจะไม่ใช่คำถามที่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่มันคือคำถามที่ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ต่างหาก เราอาจจะกำลังยืนอยู่ตรงปากเหวของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะพลิกโฉมการเงินสาธารณะไปตลอดกาล แล้วทุกท่านล่ะ คิดว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วกว่าที่เราคิดไว้หรือเปล่า เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วย หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ